หลักสูตรที่เปิดมามากกว่า 15 รุ่น และได้รับเสียงตอบรับจากลูกค้าถึงความคุ้มมากที่สุด ครั้งนี้จะกลับมาอีกครั้งเพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการส่วนหนึ่งที่พลาดไปได้เริ่มต้นจากที่นี่และเติบโตสู่ธุรกิจของตัวเองด้วยความรู้จากสัตวแพทย์และผู้เชี่ยวชาญในสายงานธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะพร้อมพาเข้าชมโรงงานการผลิตถึง 2 แห่งกับหลักสูตร Pet Food Business อัดแน่นจัดเต็มทุกความรู้เกี่ยวกับธุรกิจอาหารสัตว์เลี้ยงตั้งแต่ขั้นตอนการพัฒนาสูตรตามหลักโภชนาการการขอใบอนุญาตไปจนถึงขั้นตอนการผลิตการตลาดการสร้างแบรนด์ที่โดดเด่นและกลยุทธ์การขยายธุรกิจอย่างยั่งยืนอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านไปถึงเวลาสร้างธุรกิจของคุณให้ก้าวกระโดดนำคู่แข่งได้สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ Powty Thailand